FM 91.5 91.5 ข่าวทันโลกทันเหตุการณ์ทุกสถานการณ์สวัสดีครับพี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทั้งที่ฟังภาษาไทยได้และฟังภาษาลาวออกท่านทั้งหลายที่เป็นไทยเป็นลาวจะอยู่ทั่วโลกมุมไหนก็ได้ก็ขออนุญาตต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่บรรยากาศของรายการเจาะเกราะความจริงกับเทิดเกียรติทรงมันพจน์ครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่นับวันหยุดนักขัตฤกษ์มีทั้งข่าวลาวและข่าวไทยผสมผสานกันไปแล้วก็มีข่าวพม่าเมียนมาของ10 ประเทศอาเซียนนะครับอยู่ที่ว่าแต่ละวันจะหยิบยกเอาของประเทศไหนเข้ามาพูดเป็นเรื่องการพัฒนาเรื่องความเจริญก้าวหน้าของแต่ละประเทศใน10 ประเทศอาเซียนของเพื่อนเราก็ถือโอกาสสบายดีไอ้น้องชาวลาวที่ฮักที่เคารพทั้งหลายก็พ่อก็เป็นประจำขอบใจหลายๆเด้อในการติดต่อประสานงานในการที่ติดตามรายการเจาะเกราะความจริงของคุณเอ๋เทิดเกียรติสมบัติพจน์มาเป็นประจำคู่มือพี่น้องครับการชุมนุม14 ตุลา 2563ของประเทศไทยโดยคณะราษฎรในคณะราษฎรนี่มีรวมกันหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนกลุ่มปลดแอกกลุ่มอะไรก็มีหลายๆกลุ่มที่เขารวมตัวกันชุมนุมตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มีคนเยอะหรอกหลายๆคนก็อาจจะมองข้ามไปเอาเข้าจริงแล้วไม่น้อยเลยครับไม่น้อยเลยแต่ชุมนุมกันอยู่ที่เริ่มรวมตัวกันได้จริงเขานัดกันเวลา 14 นาฬิกาของคือบ่าย 2 โมงของวันที่ 14 ตุลาแต่เนื่องจากมันเกิดปัญหาในการจับกุมและสลายฝูงชนในช่วงของวันที่ 13โดยแกนนำจากทางอีสานก็โดนจับควบคุมตัวไปทั้งหมด 21 คนก็เลยขยับเวลาเลื่อนขึ้นมาจากที่จะต้องนัดพบปะกันเวลา 14 นาฬิกาก็เป็นเวลา 8 นาฬิกาคือ 8 โมงเช้าในขณะที่กลุ่มคณะราษฎรออกมาแล้วนี่ก็ยังตามมาด้วยกลุ่มของที่ต่อต้านกลุ่มที่ไม่เห็นตรงกันกับกลุ่มคณะราษฎรมันก็ต้องส่วนใหญ่เป็นกลุ่มกปปสเก่าไม่ว่าจะเป็นอดีตพระพุทธอิสระคุณสุเทพเทือกสุบรรณคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมใครต่อใครอีกเยอะแยะมากมายก็มาเฝ้าเป็นจุดตั้งรวมเป็นจุดล้อมอยู่ในส่วนของบรรดาคณะราษฎรอยู่กลางไข่เป็นไข่แดงเขาเลยผมก็เลยอยากจะสรุปสถานการณ์คร่าวๆให้ฟังแต่จริงๆแล้วนี่ 91.5 News FM 24สถานีกฎหมายและข่าวตลอด 24 ชั่วโมงถ่ายทอดสดจากผ่านดาวเทียมมาถ่ายทอดสดสถานการณ์สดๆให้ได้ฟังกันโดยตลอดผมเองก็นั่งอยู่หน้าจอตลอดแหละครับแล้วก็อยู่หน้าฟังวิทยุด้วยหน้าจอด้วยดูความเคลื่อนไหวแต่ละจุดแต่ละขั้นตอนรัฐบาลทำยังไงผู้ชุมนุมไปยังไงจนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงคืนกว่าผมก็หลับไปโดยไม่รู้เรื่องก็สถานีวิทยุก็ไม่รู้ดับไปด้วยแล้วมั้งเอาตื่นมาทีตี 2เลยรีบมาจัดตั้งใหม่แล้วก็เปิดเทปให้ฟังบางส่วนในขณะเดียวกันพอมาช่วงเวลาตั้งแต่ตี 4กว่าตี 5เราก็เลยถ่ายทอดสดให้ฟังอีกถ่ายทอดสดให้ฟังบรรยากาศสดๆเลยก็สรุปเรียบร้อยเบ็ดเสร็จเขาก็สลายการชุมนุมได้สำเร็จโดยฝ่ายบริหารก็เลยจะมาเอามาสรุปให้ฟังเนาะประมวลเหตุการณ์จากการปะทะเสื้อเหลืองชู 3 นิ้วใส่ขบวนเสด็จว่ากันนะครับภาพจากสำนักข่าวต่างประเทศหลายสำนักรวมทั้งคลิปที่มีผู้โพสต์ในโซเชียลมีเดียปรากฏขบวนเสด็จรวมทั้งคลิปที่มีผู้โพสต์ในโซเชียลมีเดียปรากฏสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติประทับอยู่ในรถยนต์พระที่นั่งขบวนเสด็จเคลื่อนผ่านบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาล ซึ่งตามหมายกำหนดการเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จแทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐินณวัดราชโอรสวรารามและวัดอรุณราชวรารามในเวลา 17:50 นาทีของ 14 ตุลาคม 2513 อีกภาพหนึ่งของสำนักข่าวรอยเตอร์เป็นภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประทับอยู่ในรถยนต์พระที่นั่งกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแต่ว่าคำบรรยายภาพไม่ได้ระบุว่าเสด็จพระราชดำเนินไปที่ใดเวลาใดไม่ใช่ตามที่ BBC ไทยรายงานก่อนหน้านี้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประทับอยู่ในรถยนต์พระที่นั่งที่เคลื่อนผ่านกลุ่มผู้ชุมนุมเหตุการณ์ขบวนเสด็จเคลื่อนผ่านผู้ชุมนุมเกิดขึ้นขณะที่ผู้ชุมนุมกลุ่มคณะราษฎรส่วนใหญ่รวมทั้งรถปราศรัยของแกนนำเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณ3 แยกนางเลิ้งโดยผู้ชุมนุมขอให้เจ้าหน้าที่เปิดทางเพื่อเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามมีผู้ชุมนุมบางส่วนได้มารวมตัวกันบริเวณด้านนอกทำเนียบรัฐบาลอยู่ก่อนแล้วรถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มผู้ชุมนุมช้าๆโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจถวายอารักขาตั้งแถวเปิดเส้นทางและวิ่งเหยาะๆประกบรถยนต์พระที่นั่งในขณะที่ขบวนเสด็จเคลื่อนผ่านกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มประชาชนด้านหลังแนวกั้นของเจ้าหน้าที่พากันชู3 นิ้วและตะโกนถ้อยคำเรียกร้องให้ปล่อยผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุมไปบางคนตะโกนว่าชาติศาสนาประชาชนในขณะที่ขบวนเสด็จเคลื่อนผ่านนอกจากกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรที่เรียกร้องการปฏิรูปสถาบันแล้วยังมีประชาชนกลุ่มเสื้อเหลืองที่ระบุว่าเป็นผู้ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์มาตั้งแถวรอรับเสด็จด้วยสำนักข่าวต่างประเทศเผยแพร่ภาพข่าวที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทอดพระเนตรจากรถยนต์พระที่นั่งโดยเข้าใจว่าทอดพระเนตรมายังกลุ่มผู้ชุมนุมและมีบางจังหวะที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงโบกพระหัตถ์ให้การชุมนุมของคณะราษฎรรอบนี้ถูกจับตามองเป็นพิเศษเพราะเกิดขึ้นในวันเวลาสถานที่ใกล้เคียงกับการประกอบพระราชพิธีกรณียกิจก่อนหน้านี้แกนนำผู้ชุมนุมประกาศว่าจะไม่ขัดขวางขบวนเสด็จและจะยืนอย่างสงบโดยชู3 นิ้วสำนักข่าวรอยเตอร์เผยแพร่ภาพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเขียนบรรยายภาพว่าสมเด็จพระราชินีสุทธิดาประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังพระบรมราชวังวันที่ 14 ตุลาคมโดยไม่ได้ระบุว่าเป็นรถยนต์พระที่นั่งที่เคลื่อนผ่านกลุ่มผู้ชุมนุมสำนักข่าวรอยเตอร์เผยแพร่ภาพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเขียนบรรยายภาพว่าสมเด็จพระราชินีสุทธิดาประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังพระบรมมหาราชวังวันนี้คือ 14 ตุลาคมคือเมื่อวานนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันแรกของการชุมนุมคณะราษฎรปรากฏการขบวนเสด็จผ่านม็อบเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันแรกของการชุมนุมของกลุ่มผู้ที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรทั้งหลายซึ่งแกนนำได้เลื่อนเวลานัดหมายจากเวลา 14 นาฬิกาเป็นเวลา 8 นาฬิกาหลังจากเกิดเหตุตำรวจสลายการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรอีสานที่นำโดยนายจตุรพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือไผ่ดาวดินที่เริ่มตั้งแต่เวทีและการเต้นบริเวณหน้าร้านแมคโดนัลด์อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ 13 ตุลาคมตอนนั้นเนี่ยตำรวจเขาขอร้องมีการเจรจาพูดคุยกันว่าขยับขึ้นฟุตบาทหน่อยก็ไม่ยอมนี่ไงแข็งกร้าวไม่เข้าท่าอันสุดท้ายก็ต้องโดนนะฮะอันนี้จะไปโทษเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองเขาก็ไม่ได้เพราะว่าขบวนเสด็จจะผ่านตรงนั้นต้องผลักดันว่าอย่าไปอยู่ในเลนของถนนดิก็ขึ้นมาอยู่บนฟุตบาทก็จบอะทำไมจะดื้อโดยไม่เข้าท่าตำรวจได้จับกุมนายนี่แหละนายไผ่ดาวดินนี่แหละแล้วก็ผู้ชุมนุมไปรวมทั้งหมดทั้งสิ้น21 คนโดยนำไปควบคุมตัวไว้ในกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาและนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังวันที่ 14 ตุลาคมเมื่อวานนี้เรียบร้อยสำนักข่าว BBC ไทยสรุปความเคลื่อนไหวสำคัญของการชุมนุมวันแรกไว้ดังต่อไปนี้ครับประธานมวลชนเสื้อเหลืองนายอานนท์นำพาหรือทนายอานนท์นั่นแหละหนึ่งในแกนนำการชุมนุมขึ้นปราศัยเป็นคนแรกเมื่อเวลา 8:37 นาที
โดยกล่าวว่าวันนี้มีการจัดตั้งมวลชนเพื่ออ้างว่ามารับเสด็จแต่มีจุดหมายปลายทางที่จะยั่วยุให้เกิดการปะทะกันระหว่างมวลชนสองกลุ่มจึงขอให้ผู้ชุมนุมรวมตัวโดยสงบไม่สร้างเงื่อนไขกับความรุนแรงไม่ปะทะและต้องใช้สันติวิธีอันนี้ดีฮะธนาโนนท์นี่พูดดีทำดีธนาโนนท์ย้ำว่าผู้ชุมนุมจะไม่ขัดขวางขบวนเสด็จและหากขบวนเสด็จผ่านบริเวณนี้ผู้ชุมนุมจะเสนอข้อเรียกร้องทั้ง3ข้อด้วยการชู3 นิ้วเหนือหัวข้อเรียกร้อง3 ข้อของคณะราษฎรก็คือ 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและองคาพยพลาออกคือคณะรัฐบาลทั้งหมดนั่นแหละองคาพยพ 2. รัฐสภาต้องเปิดประชุมสมัยวิสามัญทันทีเพื่อรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเขาจะเปิดอยู่แล้วสมัยสามัญที่จะถึงเนี่ยอีกไม่กี่วันแล้วนี่วันนี้เท่าไหร่วันที่15เหลืออีก15 วันก็เปิดแล้ว 3. ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตยไอ้ข้อ 3นี่แหละที่หนักหนาสาหัสที่จนทำให้คนอีกเยอะแยะมากมายไม่กล้าที่จะออกมาน่ะทนายอนุนบอกว่าเรามาต่อสู้ด้วยความเคารพต่อพี่น้องประชาชนทุกคนเคารพต่อสถาบันด้วยเรามาเรียกร้องเพื่อปฏิรูปให้บ้านเมืองดีขึ้นและเราจะชุมนุมยืดเยื้อจนกว่านายกประยุทธ์จันทร์โอชาจะออกไปหมายความว่าลาออกไปไม่นานหลังจากปราศัยเสร็จของนายอนุเสร็จเรียบร้อยได้มีกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสวมเสื้อโปโลสีเหลืองหลาย10 นายตบเท้าเข้ามาในพื้นที่และประจำการอยู่บนบาทวิถีถนนราชดำเนินกลางอีกด้านหนึ่งของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโดยตำรวจได้แจ้งกับผู้สื่อข่าวว่ามารอรับเสด็จนอกจากบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วกลุ่มเสื้อเหลืองที่ระบุว่าต้องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อันนี้นำโดยใครบ้างไปช้าๆกันแล้วกันนะนำโดยนายสุวิทย์ทองประเสริฐเลือดีพระพุทธอิสระนั่นแหละแล้วก็นายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะผู้ก่อตั้งองค์กรเก็บขยะแผ่นดินยังได้รวมตัวกันบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าหน้ากระทรวงสาธารณสุขและลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์ช่วงก่อนเที่ยงมวลชนทั้งของคณะราษฎรและกลุ่มเสื้อเหลืองมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเริ่มมีการโต้เถียงกันไปมาบางครั้งกลุ่มเสื้อเหลืองได้รวมกลุ่มกันเข้ามาใกล้ที่ชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรก็เลยทำให้ผู้ชุมนุมเกิดการโต้เถียงกันเป็นระยะจนนำไปสู่การกระทบกระทั่งและขว้างปาขวดน้ำใส่กันเป็นระยะในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกามีรายงานว่าผู้ชุมนุมกลุ่มคณะราษฎรได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย1 คนยึดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตอนนี้ก็จะรายงานสรุปเหตุการณ์ไปเรื่อยๆนะครับเวลาประมาณบ่าย 2 โมงแกนนำกลุ่มคณะราษฎรได้ประกาศให้ผู้ชุมนุมช่วยกันเคลื่อนย้ายกระถางไม้ประดับออกจากลานรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจากนั้นนายพานุพงษ์จาดนอกจึงได้นำประชาชนกลุ่มหนึ่งเข้าไปยึดพื้นที่รอบอนุสาวรีย์เป็นที่ชุมนุมพร้อมกับประกาศยึดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นของประชาชนอีกครึ่งชั่วโมงต่อมานายอานนท์ทนายอานนท์ได้ประกาศให้มวลชนเคลื่อนขบวนไปทำเนียบรัฐบาลโดยเคลื่อนขบวนไปบนถนนราชดำเนินกลางแล้วเบี่ยงเข้าถนนนครสวรรค์ตามคำขอร้องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนื่องจากถนนราชดำเนินนอกนั้นตำรวจได้วางแนวกั้นด้วยแบรีเออร์รถประจำทางและลวดหนามเป็นระยะแปลว่าเขาไม่ให้กลุ่มคณะราษฎรนี่ผ่านตรงนี้ได้ที่จะไปทำเนียบรัฐบาลก็เลยต้องเข้าไปทางถนนนครสวรรค์นะระหว่างทางผู้ชุมนุมได้ถูกสกัดกั้นโดยเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเป็นระยะทำให้ผู้ชุมนุมตะโกนเปิดทางแล้วผลักดันกับเจ้าหน้าที่เป็นบางครั้งแต่ละจุดที่ไปแล้วมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาอยู่เนี่ยทางฝ่ายผู้ชุมนุมคณะผู้ก่อคณะราษฎรเนี่ยก็จะส่งตัวแทนเป็นสุภาพสตรีเข้าไปเจรจากับตำรวจว่าขอให้เปิดทางบางจุดก็ง่ายหน่อยก็เร็วแค่5 นาที 10 นาทีก็เปิดทางได้
แต่บางจุดก็ยาวนานที่สามแยกนางเลิ้งนี่ยาวเป็นชั่วโมงครับพี่น้องทั้งหลายขณะที่ผู้ชุมนุมสกัดอยู่ที่แยกนางเลิ้งและการนำแกนนำอยู่ระหว่างเจรจาเพื่อขอให้เปิดทางไปทำเนียบรัฐบาลอยู่นั่นเองผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งได้ไปรวมตัวบริเวณถนนพิษณุโลกด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลแล้วคือเล็ดลอดไปซ้ายขวาเล็ดลอดไปแล้วก็ไปโผล่อยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลเรียบร้อยด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลเรียบร้อยแล้วซึ่งในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาได้มีขบวนเสด็จผ่านมาผู้ชุมนุมกลุ่มคณะราษฎรจึงได้ชูสัญลักษณ์3 นิ้วพร้อมกับส่งเสียงโห่และเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุมไปนี่ไงชนวนเหตุขณะที่กลุ่มผู้คนเสื้อเหลืองพยายามกีดกันไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าใกล้ขบวนเสด็จจนวิทย์จะเกิดการปะทะกันหลายครั้งแกนนำก็ไม่ได้มีความประสงค์ให้ทำอย่างนั้นเลยแกนนำของคณะราษฎรนั่นน่ะสั่งแล้วสั่งอีกอยู่บนหลังคารถน่ะบอกว่าอย่าไปให้ไปพร้อมๆกันไล่พวกนี้นอกข้อกันมันมูที่3หรือเปล่าไม่รู้นะแล้วไปชู3 นิ้วแล้วไปตะโกนหูฮาได้ยังไงอ่ะนั่นน่ะขัดขวางขบวนเสด็จนะครับนั่นน่ะผิดไหมผิดเห็นหรือยังแล้วทำให้คนส่วนใหญ่โดนสลายชุมนุมนั่นน่ะโดนจับกันไม่หมดเลยนั่นน่ะบรรดาแกนนำทั้งหลายจะไปโทษใครล่ะฝ่ายบริหารก็ต้องทำเต็มที่ในการปราบปรามควบคุมฝูงชนเนี่ยเป็นพวกนอกข้อไม่กี่คนนะไม่กลุ่มนึงไม่ได้มากมายเลยหรอกเล็ดรอดไปทางซ้ายทางขวาทางซ้ายแล้วไปชุมนุมกันอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลแกนนำก็ประกาศแล้วประกาศอีกให้อำนวยความสะดวกเปิดทางคุณเห็นหรือยังนี่เนี่ยไม่รู้นะไปตรวจสอบกันให้ดีก็แล้วกันไอ้พวกกลุ่มที่ไปก่อนล่วงหน้าไปอยู่แถวทำเนียบรัฐบาลกลุ่มที่ไม่ปรารถนาดีต่อคณะราษฎรหรือเปล่าก็คิดได้เอาวิเคราะห์ให้ฟังอย่างนี้แหละคันใกล้เวลา 19 นาฬิการถปราศัยของแกนนำกลุ่มคณะราษฎรได้เคลื่อนที่มาที่บริเวณแยกสวนมิสกวันแยกมิสกวันจากนั้นแกนนำคนหนึ่งได้ประกาศว่าเรายึดทำเนียบรัฐบาลเป็นทำเนียบประชาชนสำเร็จแล้วคือถ้ามันขบวนขยับมาพร้อมๆกันเนี่ยพร้อมด้วยขบวนใหญ่ของเขาตำรวจเขาก็ถอยให้ทีละนิดจะพวบภาพไปเลยไม่ได้เขาจะรอขบวนเสด็จนี่เสด็จผ่านไปเรียบร้อยก่อนนะตำรวจลนทนกันไม่ได้อย่างนั้นนะการชุมนุมไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าทำได้ทุกอย่างไม่ใช่ว่าประชาธิปไตยจ๋ามันทุกอย่างก็ไม่ใช่อันสุดท้ายจะนำพาพรรคพวกไปล่มสลายเห็นหรือยังเห็นอย่างนี้เดี๋ยวอ่านข่าวไปก่อนนายอานนท์นำพาบอกกับมวลชนว่าพวกเขาเดินทางถึงเส้นชัยแล้วและขอให้ผู้ชุมนุมนั่งลงแกนนำประกาศว่าขณะนี้มีผู้เข้าร่วมการชุมนุมมากกว่า 200,000 คนและได้มีการตั้งเวทีอยู่4 จุดอันได้แก่เวทีปราศัยหลักอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลอีก3 เวทีย่อยอยู่บริเวณสะพานนครรังสรรค์แยกมิสกวันและแยกนางเลิงอยู่หลายจุดเลยครับคนเยอะจากนั้นแกนนำได้ผลัดกันขึ้นเวทีปราศัยในช่วงค่ำไปจนถึงดึกคุณอานนท์ขึ้นปราศัยอีกครั้งเมื่อเวลา3 ทุ่มได้ย้ำข้อเสนอ3 ข้อของกลุ่มคณะราษฎรว่าเป็นการรวมข้อเสนอของกลุ่มประชาชนปลดแอกและแนวร่วมรัฐศาสตร์แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมซึ่งหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกไปตามข้อเรียกร้องข้อแรกทางกลุ่มผู้ชุมนุมยินดีพูดคุยกับรัฐบาลธนาอานนท์บอกว่ามีคนมาร่วมชุมนุมเนี่ยยอดอยู่ที่ 200,000 คนแต่ว่ามีสื่อมวลชนคนหนึ่งที่เวลาจัดรายการก็ซัดรัฐบาลตลอดแหละปกป้องกลุ่มคณะราษฎรมาโดยตลอดบอกว่ามีประมาณ 40,000 คนเมื่อคืนผมก็ฟังเขาอยู่พูดก็อยู่เลยตอนว่า 40,000 คนอาจจะเป็นตอนที่ยังไม่เยอะใช่ไหมเอาไม่รู้อะฟังไปตามเนี้ยส่วนอีก2 ข้อเรียกร้องคือการเปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่อรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนและข้อเสนอไปรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้ชุมนุมเห็นควรให้เป็นไปตามคันลองของรัฐธรรมนูญอันนี้ก็พูดดีอยู่นะให้เป็นไปตามคันลองของรัฐธรรมนูญธนาอานนท์ยังประกาศให้ผู้ชุมนุมปักหลักพักค้างที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาสลายการชุมนุมถ้ามีการสลายการชุมนุมประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมธนาอานนท์กล่าวบนเวทีปราศัยอย่างนั้นพี่น้องทั้งหลาย
ผมจะขยายความและพูดให้ฟังว่าเริ่มแรกนี่ดีนะแต่มาตอนหลังเนี่ยมันมีกลุ่มคณะคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้อย่างที่ผมว่ามันใช่ปลดแอกจริงไหมมันใช่คณะราษฎรจริงไหมเล็ดลอดหลบหลีกหนีไปทางซ้ายทางขวาผ่านตำรวจมันก็พอไปได้แล้วไปรวมตัวกันอยู่ทำเนียบรัฐบาลเวลาขบวนเสด็จมาแล้วไปชู3 นิ้วแล้วมีเสียงโอฮาอะไรนั่นน่ะไอเนี่ยทำร้ายนะทำร้ายและทำลายของคณะราษฎรเลยการชุมนุมการประท้วงในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์สอนการควบคุมการฝูงชนอยู่หน่วยคอมมานโดกองปราบปรามนี่จะบอกว่าต้องใช้สันติวิธีแล้วสงบเสงี่ยมถ้าใช้อารมณ์ร้อนแรงไม่มีการเจรจาหรือเจรจาไม่สำเร็จนี่การชุมนุมการประท้วงไม่สำเร็จผลหรอกครับนี่ก็ยังดีว่ามีสุภาพสตรีท่านหนึ่งน้องก็คอยเจรจากับตำรวจตลอดเส้นทางตลอดทุกจุดก็สำเร็จมาทุกจุดแหละแต่ว่าจุดสุดท้ายนี่ตำรวจเขาก็ต้องถ่วงเวลาหน่อยเพื่อให้ขบวนเสด็จได้เสด็จผ่านไปก่อนให้เรียบร้อยพอขบวนเสด็จผ่านไปเรียบร้อยตำรวจก็ขยับถอยทีละนิดถอยแต่ละครั้งก็ได้ประมาณ50 เมตรถอยทีละครั้งประมาณ50 เมตรขบวนของบรรดาพี่น้องประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษากลุ่มคณะราษฎรก็ขยับมาผู้ที่ควบคุมการชุมนุมเนี่ยแกนนำเนี่ยที่อยู่บนหลังคารถก็ประกาศตลอดเนี่ยถ้าจะมีการประทะบอกให้นั่งลงถ้าไม่เชื่อฟังกันเนี่ยออกนอกคอกแบบนี้เจอปัญหาแน่นอนอันสุดท้ายเป็นยังไงเจอปัญหายังไงเมื่อยึดได้แล้วก็อยู่กันได้ขึ้นปราศัยกันตลอดทั้งคืนนั่นแหละก็ดีนะก็ถือว่าประสบความสำเร็จแกนนำนี่ขอชื่นชมนะแต่ว่ามันจะมีไอ้คนแรกไอ้เนี่ยไผ่ดาวดินนะอาจจะมีบางทีก็มีคำรุนแรงนะแล้วก็เป็นการยั่วยุอารมณ์ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอยู่พอสมควรที่โดนจับไปคนแรกตอนนี้ก็ไม่ได้รับประกันตัวแล้วครับเมื่อไปถึงทำเนียบรัฐบาลแล้วจะอยู่อย่างสงบเสงี่ยมมวลชนต้องอยู่ร่วมกันเพื่อไม่เกิดการสลายการชุมนุมได้เพื่อจะต่อรองต่อไปว่าจะเอายังไงแบบไหนอย่างไรนี่ต้องมีการประชุมกันตลอดเขาก็มีการประชุมหรือสาหารือกันตลอดนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองฝ่ายบริหารก็คือพระท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลเขามีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยดูแลความเรียบร้อยของประเทศถ้ามีการชุมนุมประท้วงแล้วไปล้อมทำเนียบอยู่อย่างนี้ไปอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลอย่างนี้จนเขาต้องประกาศว่าให้ทำเนียบรัฐบาลเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ทำเนียบรัฐบาลหยุดการปฏิบัติหน้าที่ในวันที่15 ตุลาคมไม่ต้องไปทำงานถึงขนาดนั้นแต่ว่าความเป็นผู้ฝ่ายบริหารที่มีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้สถานการณ์เหตุการณ์มันสงบราบเรียบสิ่งนี้ก็ยอมไม่ได้ก็คือว่าขัดขวางขบวนเสด็จอันนี้แหละครับมันหนักหนาสาหัสจากให้กลุ่มคนที่นอกข้อออกไปนั่นน่ะถ้าอยู่ในกลุ่มของฝ่ายผู้ชุมนุมด้วยกันซะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยอันนี้พอนอกข้อออกไปแล้วไปหัวอย่างนั้นแล้วไปชู3 นิ้วในขณะที่ขบวนเสด็จผ่านนั่นน่ะใครเขาจะยอมได้คุณอย่าคิดว่าคนอื่นก็จะคิดแบบคุณทั้งหมดดิโดยเฉพาะกลุ่มที่เขาเทิดทูนสถาบันเบื้องสูงต้องเข้าใจและคนส่วนใหญ่ด้วยของประเทศมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาจนกระทั่งในที่สุดเวลาประมาณตี 4ของเมื่อคืนนี้นะครับพระท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงนามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในท้องที่ของกรุงเทพมหานครเป็นเช้ามืดของวันที่15คือวันนี้นายกลงนามประกาศเรียบร้อยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครสาระสำคัญระบุว่าโดยที่ปรากฏว่ามีบุคคลหลายกลุ่มได้เชิญชวนปลุกระดมและดำเนินการให้มีการชุมนุมสาธารณะโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายว่าในการชุมนุมสาธารณะนั้นกรุงเทพมหานคร
โดยใช้วิธีการและช่องทางต่างๆก่อให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายและความไม่สงบเรียบร้อยของประชาชนมีการกระทำที่กระทบต่อขบวนเสด็จพระราชดำเนินมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำที่มีความรุนแรงและกระทบต่อความมั่นคงของรัฐความปลอดภัยในชีวิตหรือทรัพย์สินของรัฐหรือบุคคลอันไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบที่ได้รับการรับรองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอีกทั้งยังกระทบต่อโดยตรงต่อสำลิดผลของมาตรการควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 อันส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศที่อยู่ในภาวะเปราะบางประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแบบร้ายแรงได้ประกาศและลงนามประกาศโดยพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเขาใช้คำว่าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครที่มีความร้ายแรงแปลว่าอะไรนี่คือการปฏิวัติรัฐประหารย่อยๆแบบเงียบๆแบบสงบราบคาบเรียบร้อยกรณีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินณพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเป็นการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงผมย้ำมันคืออะไรเอาข้อเดียวนี่ก็เหลือเฟือแล้วคือห้ามชุมนุมทางการเมืองเกินกว่า5 คนห้ามชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่5 คนขึ้นไปนี่ไม่ได้แล้วเห็นหรือยังและไอ้ที่ชุมนุมกันอยู่ในชุมนุมทางการเมืองไหมการเมืองทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเขาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างนี้แล้วยังไงไอ้แกนนำก็โดนจับไปหมดแล้วเกือบหมดแล้วธนาอานนท์ก็โดนแล้วเพนกวินก็โดนแล้วและอีกหลายคนก็โดนไปด้วยทั้งหมด20 กว่าคนเท่าที่นับนั่งดูข่าววันนี้ประมาณ25 คนแล้วเวลานี้เหลือใครเหลือน้องรุ่งไปอยู่ที่ไหนหลบไปได้ยังไงแล้วน้องรุ่งก็ไปโพสต์นัดแนะบรรดาพี่น้องประชาชนและกลุ่มคณะราษฎรว่าเวลากี่โมงอะวันนี้4 โมง16 นาฬิกานะ4 โมงเย็นใช่ไหมนัดไว้ว่า4 โมงเย็น16 นาฬิกาพบกันที่แยกราชประสงค์ขบวนรถอะไรรถไฟรถรางรถไฟอะไรเนี่ยนะโอ้คุณเท่เกียรติตายแล้วขบวนรถรางที่วิ่งมามันจะมีสถานีจอดอยู่ที่แยกราชประสงค์ตรงนั้นนัดพบกันแล้วนัดพบอย่างนี้จะรอดไหมน่ะคุณอย่าลืมว่าไอ้แกนนำคนสำคัญเนี่ยมันอยู่ในสายตาของฝ่ายผู้บริหารฝ่ายบริหารอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีหน้าที่ในการควบคุมฝูงชนทั้งหลายเขามอบหมายภารกิจนี่พูดแบบคนรู้จริงเนี่ยเขามอบหมายภารกิจให้เนี่ยดาบขอนายจอนายงออะไรเนี่ยดูแลคนนี้ดูนะไปเคลื่อนไหวไปไหนอย่างไหนต้องตามดูตลอดแต่ยายเขารู้ว่าเราติดตามแล้วถามว่าตอนนี้นางสาวรุ้งเนี่ยจะรู้ตัวไหมว่าเขากำลังตามอยู่ตัวเนี้ยไม่ขาดสายตาขยับออกมาเมื่อไหร่มันเกิน5 คนอยู่แล้วโดนจับได้ทันทีเลยรวมไปถึงพี่น้องประชาชนเมื่อเช้านี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวแล้วใครที่ออกมาตามนัดแนะอะไรกันไว้นั่นน่ะผิดหมดทั้งแกนนำก็ผิดผู้มาร่วมชุมนุมก็ผิดเกิดตั้งแต่5 คนขึ้นไปนี่ผิดอยู่แล้วชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่5 คนขึ้นไปก็เสร็จเนี่ยนี่คือประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินประเภทร้ายแรงที่สุดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่ได้ประกาศทั่วประเทศนะครับเอาเฉพาะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครถ้านั้นรวมในกรุงเทพมหานครไม่รอดหรอกครับโดนไงถ้าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตกรุงเทพมหานครเป็นอย่างนั้นฝ่ายผู้ชุมนุมถ้าจะยังนัดกันไปในเวลา 16 นาฬิกา 4 โมงเย็นนัดแนะกันว่าไปที่แยกราชประสงค์ไปชุมนุมกันต่อไปเรียกร้องอะไรกันต่อผิดหมดแล้วครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่จับก็ไม่ได้กฎหมู่จะอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้อันนี้พูดเป็นกลางๆให้นะครับทั้ง2 ฝ่าย
ไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็รัฐบาลประกาศเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินมาแล้วอันนี้ผมพูดขยายความกฎหมายในเรื่องของการสถานการณ์ฉุกเฉินให้ได้รู้เอาคนที่จะให้ลูกเต้าอะไรเดินกระบวนชุมนุมประท้วงอะไรกับเขานั่นนะบรรดานักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนบางส่วนโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นยังไงไปเมื่อไหร่ก็ผิดอ่ะตอนนี้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วโดนจับเอาง่ายๆเสียเวลาเสียอนาคตยังคิดจะไปอีกเหรอครับตอนแรกมาได้ดีแล้วสงบเสงี่ยมมาดีแล้วมันเสียอยู่นิดเดียวไงไอ้กลุ่มนอกข้อขณะที่ออกไปแล้วไปชุมนุมไปยก3 นิ้วชูแล้วโหฮาอะไรนั่นน่ะเสียงดังฮาโหฮาอะไรมันใช่ไหมว่ากลุ่มเป็นกลุ่มคณะราษฎรนั่นไม่ใช่ไอ้พวกบททำลายมือที่3ที่เข้ามาสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะให้ชาวบ้านเขาจงเกลียดจงชังคณะราษฎรหรือเปล่าถ้ามันคุมกันไม่อยู่เนี่ยอย่าไปชุมนุมมาเลยถ้าชุมนุมแล้วคุมกันไม่อยู่เนี่ยผมเห็นม็อบที่เขาเคยชุมนุมประท้วงมาเนี่ยผมยอมรับว่าม็อบของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยม็อบเสื้อเหลืองสมัยตะก่อนที่นำโดยสุทธิลิมทองกุลมหาจำลองศรีเมืองอาจารย์สมเกียรติภูมิไพบูลย์สมศักดิ์โกไสสุขพิภพธงชัยแล้วก็ยะไสสุริยะไสกตศิลาอันนี้เขาคุมกันอยู่เขาเอาอยู่เป็นม็อบที่มีวินัยผมเคยพูดเป็นม็อบที่มีวินัยที่สุดไม่ใช่ผมเข้าข้างแต่ผมพูดว่าเป็นม็อบที่มีวินัยที่สุดสั่งการกันได้อย่างดีของเพนกวินของทนายอานุนณวันนี้ของน้องอะไรน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็ดีมาตลอดนะมาตอนหลังนี่มันคุมกันไม่ได้คุมกันไม่อยู่แล้วมีการพอเล่นรอบไปตรงนู้นได้แล้วไปทะลุไปถึงเสื้อเหลืองก็เอาปะทะกันอีกตบตีปั่นก็เป็นมวยหมู่อ่ะนี่คือการที่ไม่ฟังม็อบไม่ฟังหัวหน้าม็อบไม่ฟังผู้ควบคุมการเคลื่อนไหวอ่ะแล้วสุดท้ายเป็นไงไอ้กลุ่มคนคณะเนี้ยคณะเล็กๆนิดเดียวแค่ตรงเนี้ยสร้างความปี้ป่นให้กับคณะราษฎรเนี่ยผมพูดอย่างนี้ฮะพวกคุณพวกเธอทั้งหลายออกไปตรงนั้นมันใช่ไหมว่าเป็นคณะราษฎรไปสร้างปัญหาให้กลุ่มคณะราษฎรเขาเอาฝ่ายรัฐบาลฝ่ายบริหารเขาก็ต้องปราบเต็มที่แหละครับถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ไปโอหาในขณะกระบวนเสด็จผ่านเนี่ยทำอย่างนั้นได้ยังไงไปชู3 นิ้วเขาขอร้องแล้วตำรวจเขาขอร้องแล้วเขาอะไรแล้วไม่ฟังถ้าเป็นม็อบของคณะราษฎรจริงๆเขาคงฟังแล้วคงไม่มีอะไรแต่เนี่ยเป็นคนนี้มันไม่ใช่อ่ะผมว่าอย่างนั้นนะถ้ามันใช่พวกคุณแย่มากเป็นคุณคณะการทำลายกลุ่มของคณะของพวกคุณเองเห็นไหมสุดท้ายมันจะมีคำสั่งประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานครชุมนุมไม่ได้ครับในเขตกรุงเทพนอกจากคุณจะไปต่างพื้นที่ที่ไม่ใช่ในกรุงเทพมหานครจะไปนัดชุมนุมกันอยู่ที่ไหนก็ไปที่ไม่ใช่ในเขตกรุงเทพเพราะเขาประกาศเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินนะก็ฟังแล้วก็ให้รู้กันบ้างในกฎหมายเป็นยังไงไม่ใช่ว่าไปโพสต์เอาตามใจตัวเองโพสต์นั่นแน่แล้วน่ะนั่นแน่ให้บรรดาพี่น้องไปพบกันที่แยกราชประสงค์รู้ไหมคุณนัดกันไปเข้าคุกนั่นน่ะไม่ได้ซ้ำเติมพวกคุณไม่ได้ไม่เห็นใจคุณผมเนี่ยเห็นใจสิทธิการเรียกร้องของพี่น้องประชาชนผมเข้าใจเห็นใจแต่ว่าต้องรู้กฎหมายด้วยทำอะไรมันอยู่ในกรอบของกฎหมายบ้านเมืองคนที่เขารักษากฎกติกาของบ้านเมืองก็คือนำโดยคณะผู้บริหารก็คือนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีคณะรัฐบาลเขาจะปล่อยไว้ได้ยังไงนะครับถ้าทำกันถึงขนาดนี้โอ้ฮาชู3 นิ้วขบวนเสด็จผ่านทำอย่างนั้นได้ยังไงครั้งแรกเลยเนี่ยคุณเรียกร้อง3 ข้อเนี่ยจตุพรพรหมพันธ์ก็ตามขวัญใจไพรพนาหัวหน้าแดงเกี่ยวกับอุดรธานีก็ตามเขาก็บอกแล้วทุกฝ่ายทุกคนเขาเรียกร้องบอกว่ามันเหลือข้อเดียวได้ไหมเอาแค่นายกรัฐมนตรีลาออกส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่เขากำลังขยับกันอยู่แล้วในสภาน่ะแล้ววันนี้มีแนวโน้มไปในทางที่ดีด้วยผมเห็นทนายวันชัยออกมาพูดให้สัมภาษณ์สื่ออยู่ว่า1 ใน 3ของสวที่จะต้องลงคะแนนเสียงให้ด้วยนี่ก็คือ84 คนทนายวันชัยก็ยังบอกว่าผ่านอยู่แล้วเขาแสดงว่าเขามีการประธานวิป
ประธานวิปสวก็แสดงเขาคุยกันแล้วว่าจะให้ผ่านสองกรณีในสองญัตติทั้งของรัฐบาลและของฝ่ายค้านถ้าทั้งของรัฐบาลและของฝ่ายค้านก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา256จะได้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญแล้วมายกร่างกันทั้งฉบับเขาก็เตรียมการอยู่แล้วเขาก็พร้อมแล้วสวเขาก็จะเอาด้วยแสดงว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไฟเขียวให้แล้วแล้วไปเรียกร้องทำไมข้อนั้นไม่ต้องแล้วก็น่าจะเอาตรงที่ว่าอยากให้นายกรัฐมนตรีลาออกก็เอาที่เอาเรื่องเดียวเนี่ยนู่นเลยไปปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ไอ้ตรงนั้นแหละข้อ3มันเป็นข้อที่ทำให้คุณขาดมวลชนที่จะร่วมขบวนไปด้วยหลายกลุ่มไม่เอาด้วยก็เลยทำให้ประชาชนที่บอกว่าตัวธนาอานนท์บอกว่ามีประมาณ200,000ใช่ไหมแต่ว่านักจัดรายการดังของซีกฝ่ายพวกคุณนั่นแหละที่บอกว่ามีประมาณ40,000ผมไม่รู้จะเชื่อใครแต่ในสายตาที่เราดูคนก็ไม่น้อยนะคนเยอะก็โอเคอยู่สมมาภาคควรแต่อย่างไรก็ตามถ้าจะจัดจะมีการชุมนุมในเขตกรุงเทพมหานครนี้ไม่ได้แยกราชประสงค์อย่าไปก็โดนจับไปโพสต์เชิญชวนก็ไปแต่ตัวคุณลุงกันน่ะชื่อลุงใช่ไหมอะไรนางสาวอะไรอ่ะตัวคุณน่ะจะรอดไหมนะที่นัดเขาน่ะตอนนี้มันอยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหมดแล้วใครก็จะปล่อยปละละเลยไว้ขนาดนั้นเขารู้ไหมกระทั่งว่าคุณนอนที่ไหนอยู่ที่ไหนเชื่อผมดิเขามีกระบวนการของกลุ่มคณะผู้คนที่ติดตามดูความเคลื่อนไหวของพวกคุณอยู่แล้วถ้าคุณนัดอย่างนั้นนะเท่ากับนัดคนไปร่วมกันติดคุกติดตารางนัดก็ไปร่วมกันในการที่จะโดนจับถ้าคุณนัดไปเขาใหญ่ซะโจแนะนำให้นัดไปต่างจังหวัดออกนอกเขตกรุงเทพมหานครไปนะถ้านอกเขตกรุงเทพมหานครนี่คือที่ไหนโอ้ปทุมธานีนะก็ได้อยู่ใกล้ๆกันนะนั่นคือเจ้าปาร์ครังสิตก็ยังได้อะแล้วไปนัดทำไมราชประสงค์เพราะนั้นราชประสงค์ก็เข้าข่ายเลยชุมนุม5 คนขึ้นไปผิดแล้วโดนจับได้ทันทีเลยแล้วตัวลุงจะลงจากรถไฟจะขึ้นกระบวนรถไฟได้ไหมเนี่ยนี่ไปโพสอย่างนั้นขัดกฎหมายอยู่แล้วผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับก็เห็นใจบรรดาคนนี้ก็มีความจริงใจบริสุทธิ์ใจที่อยากมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆบางเรื่องบางอย่างมันต้องค่อยเปลี่ยนค่อยไปค่อยนำเสนอค่อยแก้กันไปอย่าได้เอาจากใจเราอย่างเดียวมันก็คงไม่ได้เมื่อวานนี้ผมหวั่นอยู่ตลอดก็คือกรณีม็อบชนม็อบเก่งว่าม็อบปกป้องสถาบันเนี่ยม็อบสีเหลืองกันน่ะจะมาปะทะกับม็อบหลากสีของคณะราษฎรเข้าก็ปะทะจริงๆแต่มันอาจจะอย่างที่ผมว่านะมันอาจจะไม่ใช่ตัวคณะราษฎรจริงๆอาจจะเป็นกลุ่มคนคณะหนึ่งซึ่งนี่เป็นมือที่3หรือเปล่าไม่รู้กันนะทำให้เกิดการเสียกระบวนการในการชุมนุมในการประท้วงในการเรียกร้องสิทธิต่างๆแล้วข้อมูลวันนี้ผมก็จะถ่ายทอดให้ฟังตลอดถ้ามีการขับเคลื่อนไหวอะไรยังไงสถานีวิทยุกระจายเสียง 91.5 News FM 24จำไว้เลยครับพี่น้องติดตามได้โดยตลอดนอกจากผมจะถ่ายทอดผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง 91.5 News FM 24สถานีกฎหมายและข่าวตลอด 24 ชั่วโมงแล้วนะผมก็ยังถ่ายทอดไปห้องฟิกข่าวให้ดูความเคลื่อนไหวเป็นบรรยากาศสุดๆจากภาคสนามให้ได้ดูการตลอดเข้ามาใน Facebook ของเทิดเกียรติทรงบรรพตเข้าไปดูเลยไปเปิดดูได้เลยแต่ว่าตอนนี้ผมก็ออกไปแล้วถ้ามีการเดินกระบวนมีการชุมนุมมีข่าวด่วนอะไรมาอีกผมจะนำไปวางไว้ที่ฟิกข่าวห้องฟิกข่าวคือห้องของ Facebook ของเทิดเกียรติทรงบรรพตไปดูได้ตลอดก็แล้วกันนะครับพี่น้องวันนี้เอาเท่านี้ก็แล้วกันเรื่องของการชุมนุมของข่าวไทยต่อไปผมจะบอกข่าวลาวดีกว่าสบายดีไอ้น้องข่าวลาวก็เตรียมไว้หลายอันที่ได้จะข่าวจะมาหูเบิ่งเวลาก่อนก็คือนอนไอ้น้องอยู่เด้ออันนั้นว่าเรื่องข่าวไทยผ่านไปแล้วมันมีอยู่เรื่องหนึ่งเขาบอกเลยว่าวันนี้วันนั้นปียบุตรเข้ามาสวนอีหยังต่ออีหยังเพื่อไทยขึ้นจังไหนอีหยังจะใดนั่นน่ะบอกว่าแล้วมันผ่านไปแล้วเอาจะเอาว่าเรื่องของข่าวเราเอาเรื่องที่เราสร้างความเจริญรุ่งเรืองรัฐบาลภายใต้การนำของประธานนายกทองรุน
เราก็เห็นดีรัฐบาลเขาก็ทำดีนั่นละแต่ว่ามีคนถามว่าเราได้อย่างจากรถไฟจีนลาวท่านว่าโอ้ได้เยอะแยะมากมายเลยครับขณะที่เราไม่มีเงินในกระเป๋าแต่เราสามารถให้นักลงทุนมาลงทุนในประเทศของเราเอาคือจีบอกไทยนะเราขนาดว่ามีเงินในกระเป๋านี่ถามว่านักลงทุนต่างประเทศคือประเทศจีนสิมาลงทุนในลาวบ่เฮ็ดแล้วได้ประโยชน์นั่นนี่นั่นมันก็ดีแล้วนี่แหละครับรัฐบาลไทยภายใต้การนำในอดีตนะรัฐบาลไทยในอดีตภายใต้การนำของประธานานายุทักษิณชินวัตรดร.ทักษิณชินวัตรก็เฮ็ดแบบเดียวกับลาวเฮ็ดคู่มือนี่แหละบ้านเมืองถึงได้เจริญรัฐบาลชวนหลีกภัยนะเป็นหนี้เป็นสินไหนเก็บไว้หลายปันไหนกาว่าไส้หนี้ไปโซกโคตรเนี่ยก็ยังบ่แล้วเสร็จเอาคนเกิดมือหนี้ไปจนกระทั่งมือตายก็ยังบ่มืดยังบ่มืดหนี้แต่ว่าทักษิณชินวัตรเข้ามานะทักษิณชินวัตรเข้ามาเป็นรัฐบาลนะล้างหนี้สำเร็จเสร็จสิ้นเลยบ่ฮอดปีเสร็จเรียบร้อยมามืดหนี้มืดสิ้นเลยความเจริญมาพร้อมๆกับการที่เปิดทางเขาใช้สมองคืออย่างรัฐบาลของประเทศลาวเอานะเราก็ใช้สมองทางความคิดว่าเขาไม่มีเงินในกระเป๋าเขาก็ใช้วิธีการเอานักลงทุนส่วนหนึ่งก็กู้ยืมมาละส่วนหนึ่งก็เอามาลงทุนพวกเจ้ามาลงทุนเจ้าเห็นประโยชน์ละประโยชน์ส่วนแรกก็ให้พวกเจ้าได้รับประโยชน์นำไประยะยาวมาเป็นของเราวัดเลยแต่ว่ามีบทความของไทยอยู่บทความหนึ่งที่มาลงมาเนี่ยเดี๋ยวไอ้ก็จะอ่านให้ฟังแล้วก็จะแก้ข่าวให้ไปตลอดนะเจ้าเพราะไอ้สนับสนุนรัฐบาลลาวอยู่แล้วทุกวิธีทางที่จะได้ประโยชน์ของชนในชาติไอ้น้องประชาชนคนลาวคำถามว่าการรถไฟจีนลาวหนึ่งโอกาสของประเทศไหลทางออกสู่ทะเลหรือกับดักหนี้ที่จะทำให้ต้องเป็นเบี้ยล่างจีนบอกมันบอกแม่งกับดักหนี้ดอกเจ้านี่แหละคนฉลาดเขาเฮ็ดเขาเคลื่อนบ่ต้องเอาเงินในกระเป๋าไปใช้แต่ว่าจีนมาลงทุนเจ้าเฮ็ดไปผลประโยชน์ส่วนหนึ่งเจ้าได้ระยะยาวเป็นของเราหมดเลยทางรถไฟสายเวียงจันทร์บ่อเต็นหรือว่าทางรถไฟสายจีนลาวเป็นทางรถไฟเพื่อเชื่อมต่อระหว่างด่านบ่อหานเขตปกครองตนเองชนชาติไทย12ปันนาประเทศจีนกับประเทศลาวที่บ่อเต็นผ่านเมืองหลวงพระบางและสิ้นสุดที่เวียงจันทร์นะซึ่งจะเป็นทางรถไฟสายแรกในประเทศลาวที่เชื่อมลาวมีหนทางออกสู่ทะเลครับรัฐบาลลาวหวังว่าเมื่อโครงการรถไฟจีนลาวเสร็จสมบูรณ์ซอยให้ประเทศลาวเราเป็นประเทศที่ทรงพลังหลายขึ้นซอยพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและนำความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกมาสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยกระบวนการรถไฟสายนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนลาวจากแผ่นดินไร้ทางออกเป็นแผ่นดินซึ่งเชื่อมแผ่นดินซึ่งจะเป็นการลดต้นทุนการผลิตเพื่อการส่งออกสู่ตลาดระหว่างประเทศเจ้าไอ้น้องฟังไปเรื่อยๆจะต้องชื่นชมรัฐบาลเจ้าเขาต้องชื่นชมรัฐบาลของสปปลาวหากแม้ว่าเรามีพรมแดนติดกับจีนไทยเวียดนามเตรียมความพร้อมและบริการขนส่งได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สามารถตั้งตัวผลประโยชน์จากทางรถไฟได้ดีขึ้นหลายเที่ยวได้ดีขึ้นหลายเที่ยวอันนี้มาฟังดร.สุวรรณแก้วมีชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแผนงานและการลงทุนแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพิ่นกล่าวว่าการส่งออกของเรามีความสามารถทางการแข่งขันน้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านเนื่องจากว่าต้นทุนการขนส่งอยู่ในระดับสูงส่วนต้นทุนการผลิตเทียบเท่าสินค้าไทยที่ส่งไปขายในจีนแล้วแม่เห็นบ่ผมไม่ธรรมดาเลยสปปลาวของนั้นนะสมมติในนักเศรษฐศาสตร์ลาวพากันคุกคิดว่าเราควรจะผลิตสินค้าอันหยั่งและสิดำเนินการบทบาทตัวกลางกระจายสินค้าในภูมิภาคจังได้เมื่อทางรถไฟเริ่มดำเนินการอย่างเป็นทางการแล้วไอ้น้องทั้งหลายสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเราต้องวางแผนเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะเอื้อต่อการหลั่งไหลของสินค้าและผู้มาเยือนต้องอำนวยความสะดวกทางด้านการค้าและบริการขนส่งให้รวดเร็วยิ่งขึ้นสำหรับการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเราได้ลงนามบันทึกความเข้าใจกับกลุ่มบริษัทเอกชนเพื่อพัฒนาโครงการท่องเที่ยวและกระตุ้นกลุ่มผู้ประกอบการชาวจีน
เข้ามาลงทุนภาคเกษตรกรรมเพื่อการส่งออกประชาชนสปปลาวส่วนหนึ่งมองว่ารถไฟความเร็วสูงสายแรกอุโมงค์ที่ใหญ่และยาวที่สุดของประเทศนั้นกำลังสร้างความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศเราและมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาหลายขึ้นเติมขึ้นหลายผลประโยชน์ตกกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและประชาชนคนลาวเจ้าขานเมืองดูแล้วก็คือว่าทางรถไฟสายนี้จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้แก่ประเทศลาวแต่ในทางกลับกันกองทุนการเงินระหว่างประเทศบอกว่าสปปลาวจะต้องเผชิญกับหนี้สินที่เพิ่มขึ้นมาศาลอีกทั้งยังต้องมีการชดเชยที่เพียงพอแก่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างปัญหาเล็กน้อยแค่นี้ไปขึ้นได้ยังอันนี้บทความของสื่อมวลชนของไทยที่ไปลงซึ่งคุณเอกไม่ได้เห็นนำเอเชียไทม์สำนักข่าวเอเชียไทม์เพิ่งรายงานว่าลาวกำลังเป็นเหยื่อของกับดักหนี้สินของจีนรายล่าสุดโดยการสร้างรถไฟมิตรภาพจีนลาวมูลค่า 6,000 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเหตุให้ลาวตกเป็นเหยื่อของกับดักหนี้ในยุทธศาสตร์หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือเบลแอนด์โรสของจีนมันแม่นบ่เจ้าโอ้จังสินะมันบ่ได้ไปเป็นกับดักจังดอกมันกับดักของเรานี่แหละกับดักให้จีนเข้ามาติดกับมันน่ะมันบ่แม่นว่าจีนเป็นกับดักที่จะให้เราเป็นหนี้ฮู้บ่จังสิน่ะเฮาได้ผลประโยชน์อยู่บ้านเฮามันจะยกไปได้บ่รางรถไฟสร้างแล้วก็เป็นของเราเจ้ายกกลับไปประเทศจีนได้อยู่บ่ความเจริญต่างๆที่เฮ็ดสร้างมาในเมืองลาวประเทศลาวมันก็อยู่ในประเทศลาวเนี่ยระยะเริ่มแรกให้ได้ประโยชน์ไปบ่ได้ว่าแต่ระยะยาวเป็นของเราหมดเลยมันเสียเปรียบมองไหนเดี๋ยวนี้เราไม่ได้เสียเปรียบเจ้าสื่อมวลชนไทยก็ไปเขียนอย่างนั้นไอ้เองก็ต้องเอามาแก้ข่าวให้เพื่อนบอกว่าโดยสปปลาวได้กู้ยืมเงินจำนวนหลายจากจีนเพื่อลงทุนในโครงการนี้ซึ่งค่ารถไฟราวๆ 60% ได้รับการสนับสนุนจากเงินกู้ของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศจีนส่วนที่เหลืออีก 40% มาจากบริษัทที่ร่วมลงทุนประกอบด้วยบริษัทจีน3 แห่งซึ่งถือหุ้น 70% ในขณะที่รัฐวิสาหกิจของเรามีสัดส่วนที่เหลือ 30% ครับทั้งนี้รัฐบาลสปปลาวได้จัดสรรงบประมาณของประเทศจำนวน250 ล้านเหรียญสหรัฐและกู้เพิ่มอีก480 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาจากประเทศจีนโดยกองทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของเราลดลงต่ำกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกามันยังน้อยกว่าเงินที่จะใช้ชำระหนี้ประจำปีของประเทศอันนี้หลายคนมองว่านี่มันส่งผลให้กระทรวงการคลังของเราต้องขอให้จีนปรับโครงสร้างหนี้เพื่อเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ซึ่งประเทศต่างๆถูกกดดันให้นำทำสัมปทานและถูกริดรอนสิทธิถูกริดรอนอธิปไตยหากผิดนัดชำระหนี้กับจีนนอกจากนี้รอยเตอร์ยังรายงานว่ารัฐบาลลาวพร้อมที่จะยกระดับการควบคุมส่วนใหญ่ของโครงข่ายพลังงานไฟฟ้าแห่งชาติให้แก่บริษัทไชน่า Southern Power Grid ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ในกวางโจวตอนนี้การที่จีนเขาครอบครองภาคการไฟฟ้าของสปปลาวแทนการชำระหนี้ได้แสดงให้ประเทศอื่นๆในภูมิภาคเห็นถึงความเสี่ยงจากกับดักหนี้ BRI เมื่อต้องต้านทานแรงกดดันของจีนแล้วก็ปกป้องปกป้องเอกราชทางการเงินและเศรษฐกิจของประเทศครับแม้ว่าประชาชนส่วนหนึ่งจะเห็นด้วยกับโครงการดังกล่าวในขณะเดียวกันก็ยังมีชาวลาวอีกจำนวนพร้อมเลยนะโดยมองว่าประชาชนลาวส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากรถไฟดังกล่าวซึ่งจะทำให้ลาวเสียเปรียบในขณะที่จีนอาจได้ผลประโยชน์จากโครงการนี้หลายกว่าเจ้าไปขึ้นจังสั้นได้จังไหนเจ้าต้องคิดว่าประชาชนคนลาวทั้งประเทศเราได้ประโยชน์หมดเลยถ้ารถไฟแล่นจากจีนเข้ามาสู่ลาวนักท่องเที่ยวคนก็มาไว้ไผที่บ่อยากมาลอดอุโมงค์ต้องจังหวัดจังแห่ง75 แห่งบอกเจ้าขึ้นดูไผที่บ่อยากมาท่องเที่ยวคนจีนนั่นนะตัวท่องเที่ยวดีเงินไหลเข้ามาสู่ประเทศลาวเข้าในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเราเป็นของเราหมดพ่อแม่พี่น้องไอ้น้องทั้งหลายที่เป็นสาธารณชนประชาชนทั่วไปก็ได้ค้าขายได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินริมทางรถไฟก็ตามริมสถานีรถไฟก็ตามข้างทางรถไฟก็ตามเป็นเรื่องดีทั้งนั้น
เพื่อนบอกว่าในการจากนอกจากนี้ในการดำเนินการขุดเจาะอุโมงค์และสร้างถนนรถไฟในประเทศลาวนั้นยังต้องสร้างถนนตัดไม้ผ่านป่าไม้ และขุดอุโมงค์ทะลุภูเขาหลายลูกอีกด้วย ซึ่งเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างหนักต่อประเทศที่เขียวที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียนเอเชียเชื่อไปเสียดายอย่างป่านนั่นก็จะเอาความเจริญมาสู่ประเทศลาวอันนี้นักเขียนนี่คือเป็นนักเขียนของประเทศไทยไปเขียนอย่างนั้นไปคิดแทนเขาได้จังไดคุณเอบอกว่าเขาคิดถึงแล้วเขาตัดทางรถไฟมาเจาะอุโมงค์มา แล้วทำถนนเรียบทางรถไฟมาควบคู่กันไปโดยการตัดไม้เอาบทตัดไม้มาเทียถนนได้ผมจะเป็นเสียดายอย่างไรแท้เจ้าเสียเอาความเจริญมันต้องได้อย่างหนึ่งเสียอย่างต้องยอมลงทุนยอมเฮ็ดยอมเสียอย่างหนึ่งให้มันได้อย่างหนึ่งอันนี้แก้ข่าวให้รัฐบาลเราให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องทั้งหลายความเจริญรุ่งเรืองมันจะไหลมาเทมาเข้าสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพราะฉะนั้นถ้ามานั่งขึ้นว่าไอ้นุ่นก็เสียนี่ก็เสียขนาดเสียถนนหนทางไปเนี่ยต้องตัดไม้ออกทำให้ประเทศลาวสูญเสียความเป็นธรรมชาติโอ้ยเจ้าขึ้นได้แค่นั้นบ่ถ้าขึ้นได้แค่นั้นเจ้าบ่ต้องเห็นอย่างแล้วอันนี้คือสื่อมวลชนไทยได้ไปเขียนวิพากษ์วิจารณ์เขาไอ้เอเป็นฐานะที่เป็นสื่อมวลชนไทยกันก็แก้ข่าวให้สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแก้ข่าวให้รัฐบาลลาวว่ามันบ่แม่นอย่างนั้นพูดจริงบอกคนเขียนนี่เคยไปมานอกประเทศลาวนะเอาคุณเอ๋นี่ไปตลอดเลยแล่นไปแล่นกลับเอารถยนต์ไปพร้อมก็อยากให้ถนนหนทางมันดีเจริญพัฒนารุ่งเรืองนักท่องเที่ยวจะได้เอารถนี่ขนรถเข้าไปท่องเที่ยวในเมืองเรานะผู้ใดได้ประโยชน์ก็พี่น้องประชาชนคนเราแล้วได้ประโยชน์เสือไอ้รถไอ้น้องทั้งหลายเวลามันจะมืดว่าฝากไว้จะหน่อยนะร้านพีเอเขามีป่าเวอร์อยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านโพนคำใต้อยู่กับตลาดราคาส่งนะถ้าจะออกมาจากตลาดราคาส่งเฉพาะถนนสายเก่าสายที่มาจากเวียงจันทร์ไปวังเวียงนั้นเป็นสายเก่าสายใหม่เขาตัดใหม่เจริญรุ่งเรืองคักกว่าขับรถแป๊บเดียวฮอดแล้ววังเวียงนะแต่อันนี้เป็นสายเก่าออกมาฮอดราคาส่งนี่มันก็เป็น52 ลักแล้ว52 ลักคือ52 กิโลเมตรออกจากเวียงจันทร์มาจะเจอตลาดราคาส่งมันจะเลยตลาดหัวขัวเลยตลาดยังมาหลายตลาดติดถนนนั่นน่ะติดเส้นทางนั่นน่ะมาฮอดตลาดราคา2เลยตลาดราคา2 เมตรเลี้ยวขวาเบี่ยงขวาปั๊บเข้าไปอยู่เบื้องซ้ายคือร้าน PA Shop 1ของป่าเวอร์พร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่เขาไปอุดหนุนกันเด้อเสื้อผ้าเกาหลีมือ2อยู่ฮันละเสื้อผ้าเกาหลีมือ2ของเกาหลีนี่เสื้อผ้ามือ2ของเกาหลีมีหมองนี้ละชัดเจนที่สุดดีที่สุดเพราะว่าเห็นบางคนส่งไปให้เองแต่เรามีนะเพื่อนฝูงเป็นนักธุรกิจชาวเกาหลีเขาส่งมาประสานงานกับคุณเอ๋ก็ส่งต่อนักธุรกิจเราแล้วก็ส่งต่อไปให้น้องป่าเวอร์ได้จำหน่ายได้ขายส่วนที่เมืองนานได้ให้ติดต่อหาน้องไพศาลนะน้องไพศาลก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่ต่อทางเบอร์โทรศัพท์ก็แล้วกันกรณีการเปิดร้านไว้ในทางเทื่อมันบอกประสบความสำเร็จก็อาจจะต้องต้องเลิกก็ได้เพราะว่าอย่างมันบอกคุ้มค่าในการค่าใช้จ่ายค่าไฟจะไม่แพงหลายวะเอาจะบอกนะเบอร์มือถือของน้องสอนน้องนางไพศาลนะนางไพศาลอยู่เมืองนานติดต่อหานางไพศาลรถหมายเลขโทรศัพท์เบอร์ลาว020-599-79528อีกเทื่อหนึ่ง020-599-79528นี่เป็นเบอร์ของนางไพศาลเจ้าที่เป็นตัวแทนของคุณเออยู่ขายเสื้อผ้ามือสองของเกาหลีอยู่เวลานี้เหลืออยู่100 กว่าตัวนั่นแหละเอาไปติดต่อเอาเด้อเอาใส่เบอร์โทรนั่นแหละส่วนร้านค้านี่บอกแน่ไอเอยังถามใจเจ้าของอยู่ว่าอยู่ต่อบ่อยู่ต่อค่าใช้จ่ายมันสูงทำการค้าค่าใช้จ่ายสูงกว่าค่ารายรับมันก็ไปบ่รอดมันก็ต้องบ่ไปบ่เฮ็ดยอมเสียเงินที่ลงทุนไปประมาณ15-16 ล้านกีบนั่นน่ะ15-16 ล้านแล้วที่ลงไปนั่นน่ะบ่ไปยังเสียแล้วดีกว่าไปเสียตืมเสียแล้วแค่ไหนก็เอาแค่นั้นพอแล้วจบก็จะขึ้นอย่างนั้นส่วนสำหรับไอ้น้องที่ต้องการจะติดต่อหาน้องปาเวอร์เบอร์ลาว020-993-16698อีกเทื่อหนึ่ง020-993-16698อันนี้อยู่ปากทางเข้าบ้านโพนคำใต้เป็นหมู่บ้านชาวมงอยู่ติดกับตลาดราคา2ส่วนเมืองนานนั่นน่ะติดต่อหานางไพศาลจะบอกให้เลยเข้าไปพิมพ์ในเฟซก็ได้เฟซนางไพศาล
นางไพศาลชัยเดชพิมพ์เข้าไปแค่นั้นก็จะเห็นหน้าเห็นตาเห็นรายละเอียดทั้งหลายทั้งมวลทั้งมืดอยู่นั้นเพิ่นก็จะโพสต์แจ้งไว้ว่าขายเสื้อผ้าอย่างเป็นยังไงก็ได้เด้อไอ้น้องเบิ่งกันซ้อยเหลือกันไปแล้วในขณะเดียวกันของปาวื้อเมื่อคืนนี้โทรศัพท์มาไอ้เอ๋ไม่ได้รับสายเพราะเอ๋ที่หมัวรับก่อนเสร็จแล้วตื่นมาตอนตี 2ก็แจ้งไปแล้วว่าไม่ได้รับสายเพราะว่ารับเด้อมันเผื่อรับไปเถอะมันมืดมันเมื่อยหลายเอามื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัสบดีเนี่ยคนไทยว่าสีส้มใส่เสื้อสีส้มแขนสีดำแขนสองข้างเป็นสีดำนะปลายแขนตัวเสื้อสีส้มวะให้มันตัดกันตรงนี้อย่างเดียวก็ไอ้น้องทั้งหลายฮู้ฮักสามัคคีเด้อบอกว่าจะเป็นชนชาติไทยชนชาติลาวเข้าฮู้ฮักสามัคคีประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้ของพวกเขาเดินทางไปได้ด้วยดีตลอดกาลด้วยรักและห่วงใยสังคมข้าพเจ้าเทิดเกียรติสมบัติพจน์ลาไปก่อนเจ้าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบายชินีพระองค์ทรงศรีสง่าสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาผู้ขวัญราชาแห่งฟ้าสยามพระพักตร์เลิศแล้วประหนึ่งดวงแก้วแวววาวพระไทยดังทองอารามพระนามเทพธิดาโสภินชินีพระเป็นศักดิ์ศรีของชาติประทับพระราชอาณาเบื้องฝ่ายกษัตริย์ราชวงศ์จักรินทร์บำบัดทุกข์บำรุงสุขไทยทั้งแผ่นดินน้ำพระทัยแผ่ไปไม่สิ้นฉโลมพื้นดินถิ่นทองของไทยมิถุนาที่ขายุกาองค์ราชินีราชไทยแท้สองยินดีน้อมกล้าวทูลถวายพระพรชัยทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแสนนานสืบไปขอองค์พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัยให้ทรงสุขีพระบารมีจักรีมหาราชาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาบรมราชินีสยามเทวาปกปักอัครมเหสีพระชนยังยืนหมื่นปีองค์ราชินีทรงพระเจริญมิถุนาที่ขายุกาองค์ราชินีราชไทยแท้สองยินดีน้อมกล้าวทูลถวายพระพรชัยทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแสนนานสืบไปขอองค์พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัยให้ทรงสุขีพระบารมีจักรีมหาราชาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาบรมราชินีสยามเทวาปกปักอัครมเหสีพ
เพราะชนยังยืนหมื่นปีองค์ราชินีทรงพระเจริญ